วัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูนูนะคะในสัปดาห์ที่17นะคะในหน่วยการเรียนรู้สัตว์น่ารักนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยของสัตว์นะคะแต่ก่อนที่เราจะได้เริ่มเรียนกันนั้นนะคะครูนูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะให้เด็กๆได้ออกมายืดเส้นยืดสายนะคะเต้นและร้องเพลงตามครูนูนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงลิงและเพลงช้างกันเลยค่ะเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมาพันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กินเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิงลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมาเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมาพันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กินพันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กินช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวค่ะเด็กๆก็ได้ฝึกออกกำลังกายเคลื่อนไหวและจังหวะเพลงลิงและเพลงช้างกันไปแล้วนะคะและต่อมานะคะเด็กๆดูสิคะนี่ข้างๆคุณหนูมีสัตว์เต็มเลยค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างคะและสัตว์แต่ละชนิดแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรเด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะสัตว์ชนิดแรกนะคะนั่นก็คือสัตว์บกนะคะสัตว์บกมักจะอาศัยอยู่บนพื้นดินมีทั้ง2ขาและ4ขาหรืออาจจะมีมากกว่านี้นะคะสัตว์บกนะคะยังสามารถแบ่งออกได้เป็น3ชนิดด้วยกันนะคะนั่นก็คือ1สัตว์ปีกสัตว์ปีกก็จะเป็นพวกของนกนะคะ2สัตว์เลื้อยคลานนะคะก็จะเป็นพวกของงูจระเข้นะคะ3สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะก็จะเป็นแมวนะคะสุนัขหรือว่าจะเป็นช้างนะคะสัตว์ปีกนะคะคือสัตว์ที่มีเท้า2เท้าและมีปีก1คู่นะคะมีขนปกคลุมร่างกายทั้งหมดโดยสัตว์ปีกเกือบทุกชนิดสามารถที่จะบินได้ตัวอย่างเช่นนกแก้วนกกระจอกนกพิราบแต่
แต่สัตว์บางชนิดก็ไม่สามารถบินได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนกกระจอกเทศค่ะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวและเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมของแม่ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์บกหลายชนิดเป็นสัตว์บ้านในขณะที่หลายชนิดก็เป็นสัตว์ป่าตัวอย่างเช่นแมวสุนัขวัวควายแพะแกะช้างเสือลิงแต่บางชนิดก็มีปีกเช่นค้างคาวบางชนิดก็เป็นสัตว์น้ำนะคะตัวอย่างเช่นโลมาและวาฬค่ะสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแม้ว่าจะมีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำแต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่จะวางไข่ก็จะขึ้นมาวางไข่บนบกนะคะตัวอย่างเช่นเต่านะคะจระเข้สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดนะคะกินสัตว์เป็นอาหารเช่นจิ้งจกตุ๊กแกกิ้งก่าก็จะกินแมลงเป็นอาหารนะคะงูจะกินคางคกหนูหรือว่าสัตว์อื่นๆค่ะสัตว์น้ำนะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่หรือใช้ชีวิตอยู่ในน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในทะเลในมหาสมุทรทะเลสาบหรืออาศัยอยู่ในแม่น้ำตัวอย่างเช่นหอยปูปลากุ้งเป็นต้นค่ะและต่อมานะคะคุณนูนะคะมีคำถามสนุกๆให้เด็กๆได้ร่วมทายกันเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสัตว์อะไรเอ่ยนะคะเลี้ยงไว้ในเล้าขันปลุกทุกเช้าดังเอกอีเอกเอกเด็กๆคิดว่าเป็นตัวอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ยเฉลยก็คือไก่นั่นเองค่ะข้อต่อไปนะคะสัตว์อะไรเอ่ยเลื้อยไปมาพิษมากร้ายแรงเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมคะงูนั่นเองค่ะใครตอบถูกบ้างคะสัตว์อะไรเอ่ยร้องเหมียวเหมียวตัวเล็กปราดเปรียวหน้าตาคล้ายเสือเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกจะเฉลยแล้วนะคะแมวนั่นเองค่ะสัตว์อะไรเอ่ยกางปีกโบยบินอยู่บนท้องฟ้าเสียงร้องจิ๊บจิ๊บเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมคะนกนั่นเองค่ะค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์แถมได้เล่นเกมสนุกๆเกี่ยวกับการตอบคำถามของสัตว์นะคะวันนี้นะคะคุณนูก็มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ1อย่างนะคะนั่นก็คือให้เด็กๆนะคะวงกลมนะคะคำที่เหมือนกับรูปภาพนะคะการบ้านจะมีอยู่7ข้อนะคะให้เด็กๆวาดภาพระบายสีและวงกลมคำให้ถูกต้องนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายรูปและส่งมาให้คุณนูดูนะคะเด็กๆพอที่จะทำกันได้ไหมคะทำได้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะคุณนูก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย